ชอบอัลฟาเห็นรถอัลฟาเนี่ยดีไซน์นี้ไม่เหมือนใครปีที่ 2ที่อยู่ประเทศไทยก็หาอัลฟาไม่เจอไม่เคยเห็นบนท้องถนนเลยพอดีมีเพื่อนเป็นช่างภาพมาถ่ายงานก็เลยสเก็ตอัลฟาให้ดูแล้วเขาเลยบอกว่านี่ครับเดี๋ยวหาให้ขอเวลาอาทิตย์กว่าแล้วเขาก็โทรมาจริงเราก็ไปดูซื้อเลยเป็นรถคันนี้แหละอยู่กับผม10 กว่าปีแล้วนอกจากดีไซน์ที่เราชอบส่วนของตัวถังการขับเราจะได้ยินเสียงท่อของอัลฟานี่จะเพราะแล้วก็เหมือนพูดเล่นจากปลายท่อเราเนี่ยมันจะวิ่งผ่านใต้รถแล้วก็ขึ้นมาตรงทรอตเติลเราคันเร่งแล้วก็ส่งมาถึงสมองแล้วมันจะเป็นฟีลลิ่งที่ดีมากหลังจากผมทำ restoration คันแรกรถผมเองคันสีบอลผมตกใจแล้วก็ภูมิใจด้วยกับฝีมือของช่างในประเทศไทยซึ่งที่มาเลเซียก็ไม่มีใครทำได้แล้วเริ่มจากการเคาะตัวถังการจัดสรรแล้วก็พ่นสีได้ให้เดิมเหมือนทรงเดิมเลยแล้วก็แมคานิกที่ผมเจอหรือช่างฟิตก็ค่อนข้างมีความรู้เยอะรายละเอียดทุกรายละเอียดเกี่ยวกับ Alfa Romeo หลังจากทำเสร็จแล้วผมก็พารถคันนี้ขับไปที่มาเลเซียขับไปเรื่อยๆไปถึงบ้านผมก็ 1,600 กิโลก็เหมือนมิเลียไม่พังไม่งอแงขับดีมากแล้วก็ไปถึงมาเลเซียเพื่อนๆก็มาชมดูก็เห็นว่าโอ้รถสวยมากจนถึงเพื่อนสนิทชื่อคุณวิลเลียมเขาเลยคิดไอเดียช่วยทำให้หน่อยได้ไหมผมบอกว่า2 ปีนะอย่าใจร้อนก็ได้ไม่มีปัญหาเขาก็เลยเราก็เลยขับรถมาด้วยกันรถที่ restore คันแรกให้เพื่อนคันที่ 2ที่ผม restore เป็น GTV 1750 Series 1ครับผมก็หลังจากรถคันนั้นได้กลับมาเลเซียได้ไปประกวดในอีเวนต์ของ Asia Classica ก็ไม่ใช่ Alfa อย่างเดียวจะมี Jaguar Bentley รถแพงๆ Alfa ของเราเนี่ยถือว่าเป็น Underdog เป็นรถที่ไม่ค่อยแพงมากไม่ค่อยมีราคาสักเท่าไหร่กลายเป็นว่าเป็นผู้ชนะในอีเวนต์ Best Restoration แล้วก็ได้รางวัลที่ 2ก็คือ Best of the Show ซึ่งเหมือนถือธงให้ Alfa Romeo หลังจากนั้นจะมีเพื่อนติดต่อมาเยอะมากเลยจนผมต้องปฏิเสธต้องทำไปทีละครั้งในชีวิตผมหลังจากที่ผมชอบอัลฟามากๆมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้จักเพื่อนคบกันมา10 กว่าปีแทบทุกคนเพื่อนของผมขับอัลฟาเป็นสิ่งที่เชื่อมโยง build friendship อย่างค่อนข้าง long lasting ซึ่งจุดนี้ผมว่ามี value มากกว่าตัวรถอีกแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนคนไทยเยอะมากในวงการ Alfa Romeo ผมชื่ออองชองซูผมเป็น Alfa Addict ที่แท้จริง